สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดนครราชสีมา ที่แห่งนี้ได้ประยุกต์นำเครื่องบินมาจัดแสดงและต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเครื่องบินการกรอกใบขาเข้าขาออกเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกประสบการณ์เครื่องบินลำนี้นะคะก็เกิดจากคุณปราโมชนะคะเขาเข้าไปในการท่าอากาศยานนครราชสีมาเข้าไปพบกับผู้ใหญ่คือท่านผอการท่าเสร็จแล้วก็เข้าไปเนี่ยพูดคุยกันในเรื่องของการศึกษาของเทคโนราชมงคลอีสานคุยกันเกี่ยวกับเปิดแผนกช่างซ่อมใช่ค่ะช่างซ่อมจากแผนกเฮฟวี่พัฒนามาเป็นช่างซ่อมเครื่องบินจะทำอย่างนี้มีหาความร่วมมือร่วมกันว่าเป็นไปได้ไหมก็คุยกันไปเรื่อยๆจนผอก็ชี้ดูเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเปิดแผนกซ่อมสนใจเครื่องบินลำนี้ไหมเอาผายมือไปที่เครื่องบินที่จอดอยู่ตรงปลายรันเวย์ค่ะจะมีลำเนี้ยจอดอยู่เสร็จแล้วเขาก็ก็สนใจเกิดความสนใจว่าแล้วเอายังไงดีก็ตกลงกันไหมว่ากับเจ้าของเดิมเนี่ยจะซื้อขายกันแบบไหนก็เหมือนผอเป็นคนเชื่อมให้ว่าโอเคนะคุยกันประโมทก็สนใจละราคาแฮปปี้ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นผมจะเอาเองเอาไปไหนจะเอาไปไหนยังไงตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรแต่เรารู้แหละว่าเรามีที่แปลงนี้แล้วว่ามันก็ตั้งได้ด้วยสเกลของมันที่เราก็พอสมควรอยู่ตั้งได้ก็เลยหลังจากวันนั้นผ่านไป1 วันเราก็เลยพี่โมก็เริ่มหาทีมงานว่าการย้ายเครื่องบินมันทำยังไงเพราะเราไม่มีความรู้ตรงนี้เลยก็เลยเริ่มหาพรรคพวกกันคนที่1คนที่2คนที่3ภายใน 2-3 วันเนี่ยเราก็ได้ทีมเครื่องบินทีมถอดประกอบเนี่ยชุดเนี้ยมากับปุ๊บก็เลยงั้นเริ่มผมจะย้ายไหมที่นี่นะทีมก็ต้องสำรวจแล้วว่าจะย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้ด้วยวิธีการยังไงบ้างถอดกี่ชิ้นถอดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดไหนต้องใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็หลังจากวันนั้นคือเริ่มงานเริ่มจริงๆที่ช่างเข้ามาเริ่มถอดเต็มตัวเลยคือเดือนมกราหลังปีใหม่ใช่ค่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เซตคนเข้ามาเรื่อยๆก็จนแบบขนย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเลยล็อตแรกคือประมาณเดือนมีนาปลายมีนาก็มาชิ้นหนึ่งก็ทยอยทุกอาทิตย์ทีละชิ้นมาเรื่อยๆจนประกอบแบบเริ่มเสร็จเป็นลำเลยเนี่ยก็คือช่วงปลายเมษาคือแบบเห็นเป็นรูปทรงแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะเพราะว่าตรงนู้นก็ยังไม่ใส่ตรงนี้ก็ยังไม่ใส่อะไรเงี้ยแต่เริ่มเห็นเป็นลำตั้งแล้วคนก็เริ่มให้ความสนใจว่าเฮ้ยอยู่ดีมีเครื่องบินโผล่ที่นี่ได้ยังไงซึ่งจริงๆแล้วมาเป็นเดือน2 เดือนแล้วนะแต่มาเป็นชิ้นๆไงถ้าคนอยู่แถวเนี้ยเขาจะเห็นมาอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็พอหลังจากคนเริ่มให้ความสนใจก่อนเนาะที่แรกพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าเพราะที่แปลงของพี่มันแปลงใหญ่ก็กะว่าเดี๋ยวสมมติมีเครื่องบินปุ๊บมันก็จะเป็นจุดน่าสนใจให้คนแบบเกิดเราทำหมู่บ้านเกิดเราทำตลาดอะไรเงี้ยคนก็จะแบบมีต้นนี้ไงตรงนี้ไงเพราะแต่ก่อนเส้นนี้คือเปลี่ยวใช้คำว่าเปลี่ยวดีกว่านะหลังจากที่มีเครื่องบินปุ๊บทุกคนก็จะรู้ตรงนี้นี่เองเราจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นค่ะให้คนรู้จักก็ปุ๊บเราก็เลยมาคนเริ่มให้ความสนใจเราก็เลยมาคิดแผนใหม่หรือเราจะทำให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยมีร้านกาแฟนั่งกันนะมีแต่ข้างบนเนี่ยในตัวเครื่องบินเนี่ยเราคิดที่จะทำเป็นเรื่องการศึกษามาตั้งแต่แรกแล้วแหละพอเริ่มมาวางปุ๊บเนี่ยก็คือคิดร่วมกับสถานศึกษามาว่าเราจะทำยังไงให้เด็กนักเรียนเราอาจจะมองจากภาพเล็กๆก่อนคือเด็กเล็กก่อนขึ้นมาหัดลองนั่งเครื่องบินดูลองคาดเข็มขัดดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับเชิญเข้าดูข้างในได้เลยครับโอ้โหที่นั่งด้านในนะคะ78ที่นั่งค่ะตอนนี้เซตไว้78ก่อนเอาไว้รองรับเด็กนักเรียนกลุ่มที่จะมาเรียนรู้เรื่องการขึ้นเครื่องบินเป็นหลักอาจจะมีสอนในเรื่องของภาษาอังกฤษสอนในการกรอก invitation form เนาะก็เหมือนกับเป็นการให้ความรู้เขาว่าจะเตรียมตัวยังไงเวลาอยู่บนเครื่องบินแล้วต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะประมาณนี้และอาจจะใช้พื้นที่โซนนี้เป็นห้องประชุมสัมมนาได้ด้วยค่ะข้างในนี้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะเราจะมีห้องน้ำด้วยแต่ยังไม่เสร็จตรงนี้กี่ที่นั่งเท่ากันเนี่ย78เท่ากันเลยเหรอ78เท่ากันเป็นรวมประมาณ100 กว่าที่นั่งเดิมทีเครื่องนี้มันบรรจุได้470ที่นั่งแล้วก็เราเอาเข้ามาประมาณสัก100เหลือเท่าไหร่170แล้วโดยประมาณครับเป็นเราเซตเป็นช่วงกลางของเครื่องแล้วก็ช่วงนี้กว้างที่สุดแล้วใช่ตัวท้ายเครื่องเราอาจจะจัดไว้เป็นเบรกเตรียมเบรกก็คือพวกเบรกเรื่องกาแฟการประชุมได้ด้วยนี่ยังเป็นชุดเครื่องครัวของเครื่องบินเราคงคงสภาพเป็นตัวอย่างใช่เอาไว้ดูงาน
อาจจะไม่เหมือนในยุคสมัยนี้ เพราะว่าเครื่องนี้นานมากแล้ว ปลดระวางมาเป็น10 กว่าปีแล้ว ก็อันนี้อาจจะทำเป็นตัวทำเตรียมเบรกอาหาร หรืออาจจะนิทรรศการอย่างพวกเครื่องบินหรือว่าผังอาจจะทำผังจำลองสนามบินขนาดเนี้ยหนึ่งแล้วก็ยังดูเป็นดูโครงสร้างของภายในเครื่องบินว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบ่งช่วงโชว์อย่างนี้ทั้งหมดเนี่ย ครับ ให้ความเป็นความรู้อันนี้ว่า ก็เลยจะได้โชว์ว่าเนี่ยมีเด็กนักเรียนของเราเนี่ยสามารถประกอบเครื่องบินได้เป็นลำประกอบคือสร้างเหมือนสร้างใหม่เลยเนี่ยประกอบหรือมาเป็นชิ้นส่วนไม่ได้ตัดมาครับเฟิร์สคลาส12 ที่นั่งนะครับ ดูแล้วเย็น ตรงเนี้ยค่ะชั้นนี้ก็เรียกว่า first class เนาะสมัยก่อนจะเป็น first class มีทั้งหมด12 ที่นั่ง อาจจะเป็นรองรับแขกที่เป็น VIP อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะแบบมีการเล่นเกมให้เด็กขึ้นมาข้างบน เพื่อที่จะเข้าไปดูห้องกัปตัน อันนี้คือกิจกรรมคร่าวๆนะคะ คิดว่าอย่างนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นห้องประชุมที่เป็นส่วนตัวนิดนึงสำหรับจำนวนคนไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูห้องกัปตันกันไหมคะข้างบนนี้มีห้องน้ำ2 ห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำสำหรับนี่ครับห้องน้ำ เฟิร์สกับห้องน้ำกัปตันเดี๋ยวจะเข้าห้องนอน อุ้ย ข้างในนี้ก็เป็นห้องกัปตันของ Boeing 747 นะคะ สมัยก่อนนี่ใช้บุคลากรถึง5 คนกันเลยทีเดียว นับได้จากเก้าอี้เยอะไปหมดเลย ห้องที่ใครๆก็ไม่คาดคิด ห้องนอนกัปตัน เวลาเราเป็นที่นอน2 ชั้น1 2ในส่วนของโครงการเราเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามองแค่บนตัวเครื่องเนี่ยก็จะเน้นให้กับเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยขึ้นมาลองกรอกใบขาออกขาเข้าอะไรเงี้ยสอนภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้างให้มันโคกับหลักสูตรการเรียนให้ได้ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีพวกที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นมีโรงแรมแนวสลิปบ็อกแนวนอนเป็นเตียงอะไรเงี้ยแบบแนวใหม่แล้วก็อาจจะมีเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นพวกงานนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มีเป็นแนวการศึกษาให้ทุกคนมาใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นเรื่องของการศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งค่อนข้างใช้เครือข่ายเพื่อนฝูงเราคนไหนมีความสามารถอะไรก็จะมาลงกันอย่างเงี้ยค่ะเครื่องบินเล็กเนี่ยเขามาก่อนที่เครื่องบินใหญ่จะมาอีกนะเพราะว่าพี่ก็คือพักพวกหลายกลุ่มอย่างเงี้ยเขาก็มาใช้พื้นที่ด้านหลังของเราคือขอพื้นที่จากที่โล่งๆเลยขอเป็นรันเวย์ให้เครื่องบินเล็กเขาได้ฝึกซ้อมบินเล่นกันเป็นงานอดิเรกมากกว่าเราก็ทำเอาเครื่องจักรมาปรับเกรดเป็นรันเวย์ให้เขาใช่ก็เป็นจากกลุ่มเพื่อนๆกันเนี่ยแหละค่ะมาใช้พื้นที่เพราะพื้นที่เราได้